ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังสงกรานต์นะครับช่วงนี้แดดกำลังร้อนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับให้ไอชุดเมอร์ไลออนพ่นน้ำนี่นะครับก็สายยางเนี่ยของชุดเนี่ยมันได้ต่อไว้แล้วนะครับน้ำนี่จะพ่นออกด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะมีท่อสายยางต่อไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็มีแผงโซล่าร์1 แผงนะครับก็มีตัวชาร์จเจอร์นะครับตัว Power Mod นะครับหรือว่า PWM นะครับแล้วก็ตัวปั๊มนี่เป็นปั๊ม DC 12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ 7 แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันแผงเนี่ยมันจะปั๊มน้ำไหวไหมนะครับเดี๋ยวมาเราดูกันเลยครับตอนนี้บ่าย2กว่าแล้วนะครับก็แดดเนี่ยได้18 โวลต์นะครับตอนนี้เป็นแบตนะก็แบตก็ต่อไม่มีอะไรเงี้ยไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็แผ่นหลังแผงโซล่าเนี่ยนะครับบวกลบนะครับอันนี้ต่อแบตนะครับอันนี้ต่อโหลดเป็นปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็นี่เดี๋ยวผมจะเข้าหัวกันนะครับใช้สาย2 คูณ 2.5นะครับก็เข้าหัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะถอดโซล่าออกก่อนนะครับเราค่อยต่อนี้เข้าไปก็สีน้ำตาลนี้ผมจะให้เป็นขั้วบวกนะครับก็สายสีน้ำตาลนี้ผมจะให้เป็นขั้วบวกนะครับส่วนสายสีฟ้านี่จะให้เป็นลบนะครับโดยมากต่อแบตก่อนนะครับเพื่อว่าไอตัวเนี่ยถ้ามันเป็น12 โวลต์ 24 โวลต์ออโต้นะครับมันจะได้เลือกได้ถูกนะครับว่าเราใช้ระบบเท่าไหร่นะครับแล้วผมก็มาต่อตรงนี้นะครับตัวสีน้ำตาลนะครับจะให้เป็นขั้วบวกนะครับก็สีฟ้านะครับตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับขึ้นละมันก็จะบอกว่าแบตมี 12.4 นะครับจากนั้นผมก็จะมาต่อโซล่านะครับพอมันรู้แล้วนะครับว่าเราต่อ82 โวลต์นะครับส่วนนี้เป็นโหลดนะครับตัวปั๊มน้ำ DC นะครับ12 โวลต์นะครับก็ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับอันนี้มันเป็นปั๊มแช่นะครับคือตัวนี้มันต้องจุ่มลงไปในน้ำนะครับแล้วน้ำก็จะออกท่อมานะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เขาแถมมาให้ผมละนะครับก็เดี๋ยวผมลองเทสดูนะครับสีน้ำตาลเขาให้เป็นบวกนะครับได้ยินเสียงแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะต่อโหลดนะครับแต่ผมจะปิดโหลดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเทสกับ
ตัวน้ำกันนะครับ ว่ามันจะดูดน้ำขึ้นไหมโอเคครับผมก็ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับผมใช้ท่อ20มิลที่ผมเหลืออยู่ท่อขาวนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ มันก็พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ท่อนี้นะครับ ส่วนท่อ PVC อื่นๆเดี๋ยวผมจะใช้สเปรย์พ่นสีแล้วนะครับก็ปั๊มตัวนี้น้ำก็แรงใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราดูว่าตอนที่เป็นน้ำพุแล้วมันจะแรงแค่ไหนนะครับ Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh, baby, you give me ice and fire. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ต่อไฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ครอบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะต่อปั๊มน้ำก็เดี๋ยวผมจะวัดไฟที่แผงกันนะครับตอนนี้ก็ชาร์จอยู่นะครับตอนนี้ประมาณเที่ยงวันนะครับไฟที่แผงมาประมาณ19 โวลต์นะครับแต่ตอนที่ไอตัวชาร์จเจอร์ตัวพาวเวอร์มอนมันทำงานนะครับแรงดันมันก็จะตกลงไปข้างๆนะครับ19นะครับแรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้ชาร์จอยู่นะครับชาร์จเจอร์ชาร์จประมาณ 13.8 โวลต์นะครับก็ตัวโหลดเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะครับก็ตอนนี้เที่ยงวันพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดโซลาร์เซลล์เนี่ยมาเช็คก็ถ้าเป็นแรงดันที่แผงเนี่ยถ้าไม่มีโหลดนะครับประมาณ19 โวลต์นะครับ19 โวลต์ไปลองวัดแอมป์ดูนะครับผมจะปรับมาที่แอมป์ DC นะครับประมาณ 1.5 แอมป์นะครับ 1.5 แอมป์ก็1.5 คูณ19 โวลต์นะครับประมาณ29 วัตต์นะครับก็ใกล้เคียงครับเพราะแผงตัวนี้ตอนซื้อมามันสเปคมันเป็น30 วัตต์นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาต่อแล้วเดี๋ยวจะลองแล้วนะครับเรื่องปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับก็ชุดนี้ใช้งบประมาณไปประมาณไม่ถึง1,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายการไว้นะครับใครสนใจก็ซื้อไปติดตั้งที่บ้านได้นะครับก็อากาศร้อนๆแบบนี้เอาไว้คลายร้อนนะครับแล้วก็ให้เด็กๆเล่นน้ำในสระนะครับแล้วก็มีน้ำพุด้วยก็สำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดถูกใจฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามและก็สนับสนุนต่อไปครับสวัสดีครับผม